เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นกิจกรรมรอยแยกแห่งการเวลาเล่นยังไงให้ได้คุ้มกิจกรรมนี้ระบบลึกๆที่ซ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจรวมไปถึงมันสามารถทำให้ตัวละครพื้นฐานเรานั้นมีโจมตีพื้นฐานป้องกันพื้นฐานอะไรที่มันมากขึ้นด้วยหลายๆคนอย่าพลาดกันนะพลาดแล้วก็เสียหายได้เหมือนกันนะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ สำหรับกิจกรรมนี้จะเป็นยังไงทำยังไงทำอะไรบ้างผ่านด่านยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นการเวลานะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ย มันจะอยู่กับเราตลอดไปนะถึงแม้ว่ามันจะมีเขียนว่าเฮ้ยซีซั่นนี้เหลืออีกกี่วันอะไรแบบเนี้ยแต่ในการอัพตัวเนี่ยมันได้กับตัวละครหลักเราเนี่ยตลอดไปซึ่งให้พูดง่ายๆเลยก็คือกิจกรรมนี้จะอยู่กับเราถาวรเลยนั่นเองนะครับในกิจกรรมตัวนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะเล่นนะครับมันมีอะไรที่สำคัญแบบเบื้องต้นเลยคือการดันดาบนะครับที่ผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจทำไมมันถึงผ่านไม่ได้นะครับอะไรแบบนี้ก็ในการดันดาบเนี่ย ในวันแต่ละวันเนี่ยครับจะมีในส่วนของฤดูกาลสภาพอากาศที่แตกต่างกันไปอย่างวันเนี้ยถ้าคุณผู้ชมอยากกดง่ายๆคุณผู้ชมลองสังเกตทีมคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเนี่ยเล่นเป็นทีมไหนถ้าคุณผู้ชมเล่นเป็นตัวทีมอนาเวลจุติใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยจะมีการโจมตีเพิ่มนะครับป้องกันคู่เพิ่ม50%เลยคือในส่วนนี้มันก็ทำมาเพื่อว่าทีมเราเนี่ยเป็นทีมไหนนะครับเวลาเอามาลงเล่นแล้ว มันก็จะเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนั่นเองอย่างวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเงาลับ Evolution หรือก็คือทีมมืดเนี่ยโจมตีป้องกัน 50%เพิ่มขึ้น ถ้าคุณผู้ชมเล่นเป็นทีมมืดคุณผู้ชมก็จะผ่านกิจกรรมนี้ได้แบบง่ายๆอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วในส่วนของต่อมาเนี่ยในการเล่นนะครับในด่านผมกดให้ดูไม่ได้แล้วคือมันจะมีจำนวนคนนะครับตั้งแต่1คนถึง100คนเนี่ยถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคุณผู้ชมพลังน้อยๆ คุณผู้ชมไม่ต้องเร่งมันนะครับ คือถ้าในเมื่อสุลต่านมันยังไม่ผ่านเนี่ย เราก็อย่าไปคิดที่จะหน้าแซงสุลต่านเลยกิจกรรมเนี้ยค่อนข้างเน้นนะครับว่าสุลต่านเนี่ยจะไปได้ค่อนข้างง่าย ส่วนเราที่เป็นสายเติมเล็กๆน้อยๆค่าพลังน้อยๆเนี่ยเราคอยเกาะสุลต่านไปนะครับไม่ต้องไปแข่งกับเขาเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันเน้นเลยนะครับว่าถ้ามีคนผ่าน1 คนเนี่ยมันจะมีการลดบัฟบอสใช่ไหม อย่างถ้ามีคนผ่าน10 คนก็ลดบัฟพวกโจมตีพวกเลือดพวกอะไรลงไปนะครับทำให้บอสอ่อนแอลงคือถ้ามันมีคนผ่านไปแล้ว100 คนแล้วเรายังไม่ได้ลงเนี่ย HP บอสเนี่ยมันจะติดลบเลยนะครับบอกเลยว่าเราก็จะผ่านกันแน่นอนอะไรประมาณนั้นนั่นเองดังนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนคนนะครับว่าถ้าเขาผ่านกันเยอะๆแล้วเราก็จะผ่านยิ่งง่ายขึ้นสำหรับในการดันด่านมีอยู่แค่นี้เลยนั่นเองแล้วในส่วนของศักดิ์สิทธิ์นะครับในการอัพเนี่ยถ้าจะให้พูดเลยมันต้องอัพหมดทุกสายนั่นแหละเพราะว่าเวลาเราอัพไปปุ๊บถึงเลเวล4เนี่ยมันก็จะบอกเราว่าให้เราเนี่ยทำการอัพให้ครบทุกสายก่อนเราถึงจะขึ้นอันอื่นเป็นเลเวล5ได้แต่ให้เน้นนะครับอัพสายที่เราเนี่ยเล่นเป็นหลักๆก่อนอย่างผมเล่นปัญญาอาเคนกับตัวอนาเวลผมก็จะเอาให้มันนำไปสัก1-9อะไรประมาณนั้นส่วนสายอื่นๆเนี่ยค่อยไปทำตามนะครับเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นเองเพราะว่าไอ้สายพวกนี้ถ้ายังไม่ตันเนี่ยถ้ายังทำไปได้ต่อทำไปก่อนเลยสำหรับสายที่เราเล่นนะถ้าคุณผู้ชมไปอัพทีมมืดแล้วคุณผู้ชมไม่ได้เล่นอ่ะมันก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าในบัฟที่เราเล่นเนี่ยมันมีบัฟเสริมด้วยนะครับเป็นสกิลเอฟเฟกต์เสริมของแผนอะไรประมาณนั้นเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นทีมไหนที่ตัวละครเยอะๆให้เน้นอัพแค่2ทีมหลักๆของเราก่อนนะครับมันจะได้ปลดสกิลอะไรที่มันเก่งยิ่งขึ้นตามเลเวลของแผนอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชม นี่นะครับง่ายๆวิธีการอัพไม่ได้มีอะไรยากส่วนอันกลางเนี่ยมันจะเป็นโบนัสรวมนะครับอัพได้เลยไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องดองนะครับถ้ามีให้ครบให้อัพปุ๊บอัพไปเลยไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรกับมันมากแล้วก็ในส่วนหนึ่งนะครับที่หลายคนเนี่ยยังคงแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรยังไงถึงจะคุ้มเพราะว่ามันเติบโตยัน ID หลักเราเลยนั่นก็คือในส่วนของม้วนคำทำนายตรงนี้มันมีระบบที่ค่อนข้างลึกเดี๋ยวผมจะพูดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจกันเลยก็คือ ในระบบเจ้าตัวนี้เนี่ยมันถือว่าจะเป็นระบบที่ 4 แล้วที่เราเนี่ยจะสามารถอัพค่าพลังได้ก็คือระบบเจ้าตัวนี้นะครับในของที่เราใส่เนี่ยถ้าเราใส่ของตามภาพมันจะมีในส่วนของคุณสมบัติรวมนะครับที่เป็นโจมตีพื้นฐานคือตัวละครหลักเรา
เนี่ยอัพดาวได้ไกลขนาดไหนพื้นฐานตัวละครหลักที่เรามันมีอ่ะมันจะถูกตรงเนี้ยเนี่ยไปบูสต์นะครับทำให้เยอะยิ่งขึ้นดังนั้นจุดนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะว่ามันมีอยู่2ตัวมันก็เอามาทำการรวบรวมให้เราทั้งหมดซึ่งเอาไปเติบโตข้างนอก ID นะครับก็คือว่าเอาไปให้เลยพื้นฐานโจมตีแบบเนี้ยก็ไปให้ข้างนอกหมดเลยดังนั้นในตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆนั่นเองแล้ววิธีการทำให้คุ้มก็คือเราจะต้องหาในส่วนของที่มันตรงสายนะครับในรูปภาพแบบเนี้ยมันมีรูปปั้นนะครับมีหัวใจมีสมุดมีแจกันมีรูปปั้นเสืออะไรแบบเนี้ยให้คุณผู้ชมตามล่าหาถ้าคุณผู้ชมใส่เนี่ยมันจะได้คะแนนค่อนข้างเยอะแล้วก็โบนัสในเอฟเฟกต์โจมตีในเอฟเฟกต์ต่างๆที่มันเป็นสเตตัสเนี่ยเราจะได้ค่อนข้างเยอะถ้ามันตรงสายนะแต่ถ้าไม่ตรงสายก็สามารถเอามาใส่ได้ถ้าตรงสายเนี่ยมันก็จะเขียนภาษาอังกฤษว่าบินโกแบบนี้เลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ลองสุ่มดูแล้วกันนะครับว่ามันจะออกตรงสายไหมแต่ตอนนี้มันมีตู้เลทอยู่ไงเดี๋ยวค่อยไปแนะนำสำหรับในส่วนของตรงนี้มีรายละเอียดนิดนึงก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากให้เอฟเฟกต์มันได้เยอะยิ่งขึ้นคุณผู้ชมต้องมาทำรอยแยกนะครับรอยแยกเนี่ยแต้มตรงนี้มันหาจากที่ไหนล่ะพี่ก็คือเราจะหานะครับในส่วนของตัวภาพนี่แหละที่มันมีให้เราในตรงนี้เขามีเขียนไว้แล้วนะว่าเนี่ยถ้ามันเป็นของที่เป็น SSR นะครับไม่ใช่ของอะไรที่มันตรงสายเนี่ยมันจะได้1คะแนนนะครับแล้วถ้ามันเป็นของโบราณที่เป็น SSR บวกเนี่ยที่ไม่ใช่ตรงสายนะก็จะได้แค่1คะแนนเหมือนกันแต่ถ้าเป็นของ SSR ที่ตรงสายในม้วนภาพเนี่ยมันจะได้เป็น4คะแนนนั่นเองนะครับและก็สามารถนับได้เลยว่าผมเนี่ยมีอยู่8แต้มก็คืออันนี้อัน SSR ธรรมดานะครับ1แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้มและก็อันนี้4แต้มเป็น8แต้มทำให้เราได้รับรวมตรงนี้นั่นเองนะครับยิ่งทำไปเรื่อยๆเนี่ยไอเจ้าตัวคุณสมบัติโบนัสนะครับเอฟเฟกต์คุณภาพเสริมเนี่ยของวัตถุโบราณเราจะได้ยิ่งเยอะยิ่งขึ้นก็คือคุณสมบัติรวมนี่แหละดังนั้นเราก็พยายามใส่ให้มันตรงสายถ้าเราหาได้ก็พยายามหาอะไรประมาณเนี้ยและในส่วนของการอัพดาวไปเรื่อยๆเนี่ยที่มันเป็นสมบัติที่ตรงสายอ่ะถ้ามันถึง1ดาวก็จะได้8คะแนนนะครับถ้ามันถึง2ดาวก็จะได้เป็น12คะแนนซึ่งมันก็จะนับกันเป็นแบบนี้เลยนั่นเองและก็ในส่วนของการหาสมบัติตรงนี้มีเงื่อนไขอยู่นะว่าทำได้นะครับทุกคนถ้าแบบว่าอยากเติบโตซึ่งในตรงนี้ม้วนภาพอย่าเพิ่งรีบแลกนะครับแล้วก็ไอเจ้าตัวม้วนคำทำนายที่เราสามารถซื้อได้ในร้านค้าเนี่ยในตรงนี้มันใช้เจ้าตัวม้วนภาพตัวนี้ในการซื้อได้ในสัปดาห์หนึ่ง20 ครั้งนะครับและก็เจ้าตัวเนี้ยใช้300เพชรได้1ครั้งได้20 ครั้งเหมือนกันดังนั้นเราสามารถซื้อได้ต่อสัปดาห์อยู่ที่40ครั้งหรือการันตีหนึ่งถ้าดวงดีก็ได้ออกก่อนนะครับอาจจะได้2ชิ้นเลยก็ว่าได้นั่นเองนะคุณผู้ชมเพราะว่าในราคาตัวนี้มันจะมีการรีเซ็ตใหม่นะครับเขาเขียนไว้แบบว่าชัดเจนเลยว่าในทุกๆ7วันเนี่ยจะมีการรีเซ็ตจำนวนการซื้อหมายความว่าถ้าเราซื้อไปจบแล้วในการหมดเวลาตรงนี้ปุ๊บมันจะรีเซ็ตให้เราได้ซื้อใหม่นั่นเองนะครับดังนั้นในสัปดาห์หนึ่งเราสามารถซื้อได้40ครั้งและมันมีกิจกรรมอยู่ตั้งเกือบ2เดือนนะครับดังนั้นยิ่งเราสุ่มยอดไปได้เยอะเดี๋ยวมันก็จะมีเจ้าตู้ตัวเนี้ยมาให้เราใช้สุ่มถ้าสะสมยอดสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลที่เป็นสเต็ปแบบนี้ในการค้นหาตู้ที่มันระดับสูงกว่านั้นนะครับก็คือตู้ที่มันใช้เจ้าตัวนี้นั่นเองแต่มันยังไม่มานะตอนนี้ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันถ้าคุณผู้ชมมาสุ่มในตู้เลทแบบนี้ที่เป็นสีทองอ่ะมันจะเป็นเซตแบบเซตเดียวเลยนะครับก็คือเซตของเจ้าตัวนี้มีโอกาสออกมากที่สุดนะครับส่วนอันอื่นๆเนี่ยก็จะมีโอกาสออก SSR ที่มันน้อยลงและตู้นี้ถึงแม้มันจะออก SSR ปุ๊บมันก็จะไม่หักการันตีตรงนี้ตราบใดที่เรายังไม่ได้เป็น SSR บวกเนี่ยมันจะไม่นับนะครับออก SSR มาตรงนี้ไม่โดนการันตีถ้าออก SSR บวกแล้วมันถึงจะรีเซ็ตการันตีใหม่นั่นเองนะคุณผู้ชมดังนั้นก็ประมาณนี้เลยคืออยากให้พยายามหาสมบัติกันนะเพราะว่าโจมตีพื้นฐานเนี่ยมันเป็นสิ่งสุดท้ายและมันยังไม่เคยมีในเกมนี้ไงที่เราจะสามารถหาได้นอกจากการอัพตัวละครที่มันเป็นดาวขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะมีสเตตัสพื้นฐานที่เยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมที่เหลือที่อื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าโจมตีแบบว่าตรงตัวเลยนะครับแบบไปบูสต์เอาคือตัวหลักเรามีโจมตีพื้นฐานเท่าไหร่เราก็จะได้รับในส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยที่มันคูณขึ้นไปแต่ว่าถ้าเรามีโจมตีพื้นฐานที่มันเยอะมากกว่าเดิมพอลงไปมีการบัฟโจมตีอะไรแบบเนี้ยมันก็ได้เยอะเท่ากับโจมตีพื้นฐานเลยนั่นเองนะครับยิ่งพื้นฐานเยอะยิ่งตีแรงอะไรประมาณเนี้ย
นี่นะครับก็คือระบบเจ้าตัวนี้ส่วนในเรื่องการจัดอันดับนี่เราควรจะทำยังไงกับมันดีบ้างคือพี่มันเป็นอะไรที่เล่นยากมากเลยนะครับคือผมจะบอกเลยว่าคือกิจกรรมนี้ไม่ได้ว่าจะปลดแล้วดันกันได้เลยนะมันก็มีการรีเซ็ตเหมือนกันแต่ทีเนี้ยผมคิดว่ายังไงก็ไม่ใช่สุลต่านอย่าไปคิดที่จะสู้เลยดีกว่าเพราะว่ากิจกรรมเนี้ยต้องรอให้สุลต่านผ่านก่อนนะเอาแบบว่าซักในร้อยเนี่ยมันก็ไม่ยอมให้เรานะเพราะว่าเนี่ยมันให้เราเลยคือถึงแม้เราจะไม่ติดอันดับเราผ่านในร้อยเนี่ย มันก็ให้เลยนะครับเศษอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าเราอยากจะได้ดีๆกว่านั้นนะมันก็คงจะผ่านด่านนะครับมันสู้ยากนะอันดับ11ถึง20เนี่ยขึ้นไปไม่ได้เลยอะถ้าไม่ใช่สุลต่านที่มีค่าพลังข้างนอกเยอะๆเนาะคือถ้าคุณผู้ชมอยากจะฝืนก็ลองฝืนในวันสุดท้ายดูก็ได้ว่ามันอาจจะฟุกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่ผมลองละมันเล่นยากจริงๆนะครับยิ่งค่าพลังน้อยๆนี่เล่นยากมากเลยเล่นยากนะสำหรับกิจกรรมนี้ถ้าจะแข่งอันดับที่ผมบอกไปนั่นเองนะคุณผู้ชม ดังนั้นนะครับกิจกรรมนี้มันก็จะมีประมาณนี้เลยส่วนอื่นๆเป็นกิจกรรมรางวัลการผ่านด่านที่เหลือละไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมีแพ็คให้เราให้เราซื้อถ้ามีเงินเหลือๆจะซื้อก็คุ้มไหมคุ้มแน่นอนนะครับคือแบบเงินมันเหลือแล้วอะ3,500%ยังไงก็คุ้มเนาะสมบัติแห่งการเวลานะครับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คุ้มเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ว่ามันอาจจะต้องรอนะครับในช่วงวันที่ของเนี่ยมันเข้าปุ๊บแล้วมันก็นับนะครับไม่ใช่ว่ามันจะปลดหมดเลยนะ มันก็จะนับเลยว่าวันที่8ของซีซั่นน่ะเราถึงจะสามารถรับได้นะครับคือเนี่ยมันเข้า2เดือนก็ยังไม่กี่วันเองดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะรับได้ทั้งหมดเลยนะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันเนาะก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็จะขอตัวลาไปก่อนที่เพียงเท่านี้เนาะต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ